อาทิตย์ชื่อของผมคืออาทิตย์ผมทำของเล่นขายอยู่ที่ตลาดผมตื่นขึ้นมาและทำทุกอย่างเหมือนเดิมในทุกๆเช้าผมเดินผ่านป่าผ่านสนามช้างอารีนาผ่านปราสาทพนมรุ้งผ่านอ่างเก็บน้ำผ่านทางรถไฟและในที่สุดก็ถึงตลาดผมเห็นเธอในทุกเช้าเธอเป็นผู้หญิงที่สวยและมีคุณค่าเธอขายมาลัยดอกไม้ที่มีความงดงามเหมือนใบหน้าของเธอผมปูผ้าวางกระเป๋าลงกับพื้นและนำของเล่นออกมาวางของเล่นของผมทุกชิ้นมีลายช้างเพราะช้างเป็นสัตว์ที่ผมชื่นชอบผมเป่าคุณเพื่อดึงความสนใจจากคนที่เดินผ่านไปมาแต่จริงๆแล้วผมอยากได้รับความสนใจจากเธอมากกว่าผมรักเธอแต่ตอนนี้เธอกำลังคบกับใครคนหนึ่งอยู่คนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของเธอเลยแม้แต่น้อยชื่อของเธอคือมาดีวันนี้เธอไม่ได้มาที่ตลาดผมก็รอแล้วก็รอพอไม่มีเธอทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมแกรู้ข่าวมาดีบ้างไหมไม่รู้ดิอาจจะกลับมาพรุ่งนี้มั้งขณะที่ผมทำต้นไม้ต้นนี้ผมคิดถึงความทรงจำที่สวยงามคิดถึงดอกไม้ท้องฟ้าช้างและที่สำคัญผมคิดถึงการเริ่มต้นใหม่ผมอยากให้คุณเติบโตและคงอยู่ตลอดไปอาทิตย์มาดีจะมีอะไรจะบอกผมมีบางอย่างอยากจะให้คุณดูในขณะที่เราวิ่งผ่านถนนเส้นนี้ผมรู้ว่าคุณได้ผ่านอะไรมามากมายคุณถูกทำร้ายคุณไม่ได้รับความรักผมเข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงกลัวน้ำเพราะครั้งหนึ่งมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากที่สุดทุกคนกำลังเหยียบย่ำคุณแต่ผมอยากให้คุณบินสูงขึ้นไปเรื่อยๆผมอยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของคุณพวกเขาเล่นกับคุณโดยไม่นึกถึงใจคุณผมอยากเล่นกับคุณและจะไม่ทำให้คุณบอบช้ำไปกว่าเดิมผมให้ต้นไม้ต้นนี้แก่คุณเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจความแข็งแรงและการเจริญเติบโตแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่คุณจะได้รับความรักที่คู่ควร